เต็มว่ะโอ้โหโอ้โหเบรกเรือฮะเบรกเรือด่วนเบรกเรือด่วนถ้ามึงจะทำกูขัดสวัสดีทุกท่านนะครับผมนี่ผมเบเกอรี่เองวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Battle of Warship นะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยเลยป่ะเป็นเกมสงครามเรือนะครับสาระอยู่ที่การยิงอย่างเดียวนะเรือนี้เป็นเรือที่ผมใช้ที่เป็นเรือประจันบานไม่มีตอร์ปิโดไม่มีเครื่องบินสำรองนะครับไอ้สิฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมที่จะลุยกันแล้วลุยเลยเริ่มอัตราศึกใช้กระสุนเบอร์ไฟน์เบอร์เพลิงกระสุนเพลิงเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับโอเคสมจริงมากป้อมปืนนี่หันช้ามากเลยทำการสอดแนมแป๊บกระสุนมีจำกัดนะกระสุนมีอยู่24นัดนะกระสุนเพลิงมีจำกัดไม่นะต้องค่อยๆไปกันแล้วล่ะยิงไปดูก่อนสักนัดบุ้มความสมจริงอยู่ที่ใดกันเลยเฮ้ยเพื่อนว่าไงเช้านี้เป็นไงกันบ้างไม่เป็นไรมาเซ่รออยู่ของเขามีเรือบรรทุกเครื่องบิน2-2นะครับเรือบรรทุกเจ็ตนะครับเฮ้ยเดินเร็วๆนะสิวะเดินช้าอย่างนั้นแหละลมไม่ดีนะเว้ยเหมือนเราจะเจอฮะฝั่งเป้าหมายตรงนี้หน้าไปถึงติดเกาะเฮ้ยต่อปิโดมันยิงเพื่อนเราดีกว่าโอเคไม่เป็นไรฉลาดเล่นนะไม่นะเบาเสียงแป๊บดังเกินไปว้ายไปสิโอ้เป็นเรือบรรทุกเป็นเรือที่ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังมั่นใจนะว่าโดนเต็มร้อยนะแต่ไม่โดนว่ามันหันเรือโอ้ยแค่3,000เองเรื่องกระสุนว่ะนี่แหละโดนเต็มจังๆด้วยตั้มโอ้โหโดนอยู่นัดหนึ่งกระสุนติดปืนนะฮะโอ้ยิงมางี้เหรอไม่ดีมั้งเนี่ยเรือพิฆาตเรือพิฆาตนะกระสุนเพลิงหมดแล้วนะฮะลุ่มโอ้โหโดนเยอะฮะโดนเยอะเปลี่ยนกระสุนแล้วกระสุนเพลิงหมดละต้องจอดเรือฮะต้องจอดเรือเพราะว่าเขาเยอะเกินไปว่ะเขามีเยอะเกินไปอ่ะไม่ใช่เกินไปเท่ากันนั่นแหละแต่ว่ามันอันนี้ค่ะของผมประจันบานโคตรเยอะพร้อมประจันบานแล้วก็มาโอ้โหมีเรือที่หน้าตายอีซี่มากเลยปล่อยต่อเลยเพื่อนปล่อยต่อเลยเพื่อนสงสัยเขาเป็นเรือประจันบานนี่หว่าเขาไม่มีต่อนี่หว่าระเบิดซะแล้วเรายังถล่มไม่ได้สักลำเลยนะตอนนี้เรามีแผนกันว่าเราจะไปล้มบรรทุกเครื่องบินนะโอ้โหเพื่อนเราเละไปละเละเป็นโจ๊กเลยใครยิงมาวะคิดว่าแน่เหรอไอ้ดิกูมั่นใจว่ามึงโดนของกูเต็มร้อยอ่ะโอ้โหโดนเข้าไปขนาดนี้นะฮะเอาอีกไหมไม่เอาได้วะ
ไม่โดนเลยโอ้โหโดนเยอะว่ะโดนเยอะเดี๋ยวก่อนรอจังหวะโอ้ยยิงไม่ทันว่ะเสียดายว่ะโดนฮะงานนี้เรือบรรทุกเครื่องบินได้หงายแน่เลยเต็ม51,000อ้าวสุดยอดชอบใจฮะชอบใจเดี๋ยวจัดต่อนะโดนไปอีก10,000โดนไปอีกคุณพี่10,000นะครับโอ้โดนไป 6,000 กว่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมน้องชายมันจริงนะครับเต็มได้มาเป็น10,000ก็ดีเว้ยจัดไปเต็มแม็กเต็มฮะเต็มโอ้โหเลยว่ะเต็มหัวรอบนี้เต็มว่ะหัวมาโอ้ไม่โดนว่ะอาจจะไม่โดนโอ้ไม่โดนอะไรวะเต็มเลยเฮ้ยต่อไปโดนต่อคุณพี่ต่อนะยิงเข้าไปขนาดนี้นะโดนชัวเนี่ยฮะโดนชัวสวยครับพี่สวยไม่ไหวแล้วกระสุนแค่ไม่กินนัดเองเละโอ้โหเต็มว่ะโอ้โหเบรกเรือด่วนถ้ามึงจะทำกูขนาดนี้นะมึงเอานี้ไปกินเลยตอร์ปิโดล้วนเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้เจอตอร์ปิโดแบบไม่คิดชีวิตเลยดูฮะเดี๋ยวผมต้องเจออีกแล้วจัดต่อลำเรือนะฮะตั้มไม่ชนเฮ้ยมาอีกแล้วไม่แกะไปหลบได้ลบคือว่าโอ้โหโดนเยอะอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเว้ยตั้มโอ้โห4 นัดเต็มนะมาอีกแล้วยิง5เร็วๆกูต้องล้มลำนี้ให้ได้โอ้ไม่แตกว่ะเฮ้ยโอ้ผมยิงไม่แตกอ่ะกระสุนมันกากเกินไปอ่ะโหดเกินไปละโหดร้ายเกินไปเลยต่อไปดูโอ้มาสักขนาดนี้โอ้โหหลบครับพี่หลบครับโอ้โหเอาไปดอกเฮ้ยเรือรั่วว่ะเฮ้ยเรือรั่วเวรแล้วเรือรั่วน้ำเข้าทำไงซ่อมด่วนโดนผมฟอนอันนี้มึงโดนแตกนี้ต้องแตกเราต้องมาอันดับ1ให้ได้นะเรานี้ไหวอยู่โอ้แต่ยิงกูขนาดนี้เลยเหรอ
ตั้มเต็มแม็กเต็มแม็กเต็มแม็กเป็นหมื่นฮะงานนี้โดนไปเป็นหมื่นโดนไปแบบเป็นคนพี่หมื่นเลยครับโหยิงเข้าไปนะฮะเต็มเฮ้ยต่อไปแล้วต่อไปโดนอีกแล้วต่อไปโดนอีกแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ผมไม่ได้เป็นคนลงได้นะครับโอเคเหลืออีก2 ลำที่เราต้องจัดการนะครับงานนี้สนุกมากเลยเรามาเจอกับดิดดี้อีกแล้วโดนเข้าไปสักขนาดนั้นโอ้ยเร็วๆสิรีบๆแตกรีบๆแตกตัวไม่แตกง่ายๆหรอกแต่มือแตกง่ายแน่นอนโอ้ยตอร์ปิโดมากเลยตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันจะชนแล้วมันจะแพ้มันแล้วเนี่ยเป็นเรืออะไรกันแน่เฮ้ยเรือมันใหญ่กว่าผมว่ะแตกแน่ผมเนี่ยแตกจนจบเกมเลยนะแตกว่ะโอเคไม่เป็นไรโอเคป่ะจบเกมเลยโอ้โหได้เงินตั้ง60,000ฮะเราเปิดเรือลำต่อไปได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะถ้าชอบโอเคสำหรับวันนี้ผมไปนะบ๊ายบายสวัสดีครับ